108 109บนหน้าจอนะครับ GPS เนี่ยอยู่ประมาณ105กิโลเมตรต่อชั่วโมงฝาท่อนะครับโอ้นี่นะครับวันนี้เราจะลองขับมาขึ้นอาคารศรีวรจักรดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ด้านข้างที่เหลือนี่นะครับดูไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าก็สว่างใช้ได้อยู่นะครับแทบจะพอดีคันเลยนะก็จะใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับกดทางขวาบรรทุกเข้าไปที่ด้านหลังอีก160กิโลเนี่ยจะเห็นว่าด้านท้ายมันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับสะพานพระราม9นะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม160กิโลกรัมอุณหภูมิอยู่ประมาณ40องศาอันนี้เป็นอุณหภูมิด้านนอกของมอเตอร์นะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% นะคะที่หลายๆคนเนี่ยสะดุดตาตั้งแต่เห็นครั้งแรกน้องลูมินนั่นเองหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าน้องง่วงเจ้าคันนี้นะคะจะเข้าไทยทั้งหมด2รุ่นนะคะทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็น extended range ทั้งคู่เลยนะคะหมายความว่า2รุ่นนี้วิ่งได้ระยะทางเท่ากันนะคะที่301กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC จะต่างกันตรงที่ว่ารุ่น AC เนี่ยชาร์จช้าได้อย่างเดียวนะคะแล้วก็รุ่น DC เนี่ยจะชาร์จได้ทั้ง AC แล้วก็ DC คันที่อยู่กับเราตอนนี้เป็นรุ่น AC นะคะซึ่งรุ่น DC เนี่ยมีกำหนดการคร่าวๆว่าจะพร้อมส่งมอบเนี่ยประมาณกลางปีนี้แล้วทั้ง2คันนี้เนี่ยนะคะก็ใช้แบตเตอรี่นะคะเป็นลิเธียมไอออน LFP ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะคะรุ่น AC จะอยู่ที่ 27.98 กิโลวัตต์อเวอร์ส่วนรุ่น DC จะอยู่ที่ 28.08 กิโลวัตต์อเวอร์นะคะสำหรับความแรงเนี่ยคันนี้เนี่ยเชื่อว่าเขาออกแบบมาให้ขับในเมืองนะความแรงที่ให้มาอยู่ที่48แรงม้าแล้วก็ความเร็วสูงสุดคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่101กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะก็ถือว่าวิ่งในเมืองเนี่ยก็สบายๆไม่ได้เน้นแรงนะแต่ว่าเน้นคล่องตัวมากกว่านะด้วยขนาดที่เล็กก็เข้าซอกซอยอะไรต่างๆหาที่จอดได้ง่ายนะและคลิปนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนรถจากโชว์รูมดีพอเพตรารังสิตนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะด้วยประสบการณ์ด้านยานยนต์มากกว่า30ปีของเครือเพตราต้องการออกรถนึกถึงรถนึกถึงดีพอเพตรารังสิตค่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันกันค่ะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของน้องก็คือ2ตาของน้องนะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ฮาโลเจนตรงกลางด้านหน้ารถนะคะก็มีโลโก้ลูมินคันนี้นะคะจุดช่องชาร์จจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะตัวนี้ก็เป็นชาร์จ AC ค่ะตัวนี้เนี่ยสามารถรับ AC ได้ที่ 3.3 กิโลวัตต์นะคะล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขนาด14นิ้วให้ฝาครอบล้อมาด้วยดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์เลยและที่กระจกข้างนะคะก็จะมีไฟสัญญาณบอกนะคะเป็น LED นะคะสำหรับการปรับองศากระจกข้างเนี่ยจะเป็นการปรับแบบแมนนวลหรือก็แบบว่าใช้มือของเราเองนั่นเองนะคะนี่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากกระจกข้างอันนี้อยู่ทางซ้ายแล้วก็บ้านเราพวงมาลัยขวาอย่างเงี้ยการปรับกระจกเนี้ยจะแอบยากนิดนึงนะโดยเฉพาะคนตัวเล็กอย่างเชงเนี่ยเพราะว่าพอปรับแล้วก็ต้องไปนั่งที่นั่งคนขับเพื่อเช็คอีกทีนึงว่าองศาได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็ลุกมาปรับอีกทีนึงนะแต่อันนี้มันพอปรับได้แล้วมันก็ไม่ต้องทำบ่อยๆนะคะก็ทีเดียวจบคันนี้เนี่ยเป็นขนาดจำนวนที่นั่งจะเป็น2+2นะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเน้นให้นั่งเฉพาะด้านหน้าแหละแต่ถ้ามีจังหวะที่จำเป็นมากันหลายคนเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งเป็น4คนได้นะคะโดยประตูข้างเนี่ยด้านซ้ายกับขวาเนี่ยจะมีด้านละ1ประตูนะคะประตูเขาใหญ่มากๆเลยนะขณะเดียวกันมันก็เป็นประโยชน์นะเวลาที่คนข้างหลังเขาจะเข้าไปนั่งมันก็ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นการปรับแบบก็จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะมากอย่างนี้นะคะก็สามารถเข้าไปนั่งข้างหลังได้
แล้วก็มีช่องหน้าต่างสำหรับคนนั่งด้านหลังให้มองออกมาได้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างเวลาจะเปิดกระโปรงหลังนะคะ ก็สามารถกดจากรีโมทก็ได้นะคะนี่ก็กด2ครั้งปึ๊บน้องกระพริบตาแล้วนะคะ ก็เปิดได้เลยอันนี้ก็เปิดได้ง่ายเลยนะคะไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยหรือว่าจะเปิดอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือจะต้องเอามือเนี่ยมาปลดล็อกที่ตรงนี้ก่อนนะคะก็คือตำแหน่งตรงกลางรถที่อยู่เหนือป้ายทะเบียนรถนะคะก็ได้ยินเสียงแก๊กแล้วเราถึงจะเปิดตรงนี้ได้ที่เก็บของด้านหลังเนี่ยถือว่ามีจำกัดมากนะคะแต่ก็สามารถที่จะใส่พวกเป้ได้อยู่นะคะอย่างในนี้เราก็ใส่เป้ไว้2ใบแล้วก็ยังมีที่จะวางเจ้าใส่ชาร์จฉุกเฉินในตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในวันที่ขนของเยอะกว่านี้นะคะก็สามารถที่จะพับเบาะจากทางด้านหลังได้เลยนะคะนี้ก็จะมีเชือกนะคะดึงปุ๊บแล้วก็ดันลงไปได้เลยนะคะก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บของขึ้นมาสำหรับด้านหน้ารถนะคะไม่สามารถเก็บของได้แต่ว่าสามารถเปิดดูได้นะคะก็จะเห็นเป็นพวกเครื่องยนต์ของรถแต่เดี๋ยวไปดูกันการเปิดกระโปรงรถด้านหน้านะคะก็จะมีคันโยกอยู่ตรงนี้นะคะก็กด1ครั้งนะคะจะได้ยินเสียงปึ้งจากข้างนอกแล้วนะคะก็คือปลดแล้วก็หย่อนมือเข้าไปนะคะมันจะมีสลักล็อกก็คือเอานิ้วนะคะเลื่อนไปทางขวาก็จะยกขึ้นมาได้อันนี้ไม่มีโชคช่วยนะคะแต่ก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะแล้วก็จะต้องปลดอันนี้ออกมาเพื่อที่จะเสียบนะคะต้องใช้แรงพอสมควรเลยแล้วก็หย่อนเจ้าที่เสียบเนี่ยลงมาก็จะเห็นเรื่องของตัวเครื่องในรถนะคะแล้วก็ที่ใส่น้ำล้างกระจกจะอยู่ทางขวาแบตเตอรี่12โวลต์นะคะส่วนมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านใต้นี้ค่ะทีนี้เวลาปิดนะคะเราต้องยกฝากระโปรงหน้าขึ้นอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้มันมีพื้นที่ในการที่จะดึงเจ้าตัวนี้ออกแล้วก็ดึงมาทางด้านหน้านะคะกลับมาใส่ไว้ในล็อกของเขาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อยู่ที่ระดับประมาณนี้ก็ปล่อยมือนะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับเรื่องสีนะคะภายนอกของลูมินเขามีให้เลือก5สีแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นเขียวที่แบบสดใสน่ารักจะไม่ใช่เขียวนี้นะคะพอดีอันนี้เป็นสีเขียวสำหรับรถทดสอบขับนะคะเป็นรถ Test Drive แต่ถ้าเป็นรถสีเขียวจริงๆเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันนะคะก็พอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าแม้ว่าจะเป็นรถคันเล็กเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าตัวคอนโซลกลางเขาเนี่ยทำให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะก็เลยไม่มีอะไรมาขั้นกลางมาแบ่งพาร์ติชันในห้องโดยสารโดยรวมมันเลยยังรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะคะไม่ได้อึดอัดแล้วก็สำหรับภายในเนี่ยการตกแต่งเนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบให้เลือกนะคะอย่างแบบที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นการใช้สีเทาอ่อนแล้วก็สีส้มซึ่งก็ถือว่าเป็นคอมบิเนชันที่กำลังดีนะคะมีความน่ารักแล้วก็สดใสเหมาะกับคาแรคเตอร์ของคันนี้มาดูที่ตรงด้านหน้ากันก่อนนะคะตัวแผงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการใช้สีดำแล้วก็ตัดกับสีส้มนะคะแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10.25 นิ้วส่วนหน้าจอของคนขับเนี่ยจะเป็นหน้าจอแสดงผลเนี่ยขนาด7นิ้วนะคะใต้หน้าจอทัชสกรีนลงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องแอร์นะคะอันนี้ก็เป็นแบบแมนนวลปรับได้ง่ายดีเลยนะคะแล้วก็ช่องค่อนข้างกว้างดีด้วยนะคะแล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เราใช้กันประจำนะคะปุ่มไฟฉุกเฉินปุ่มเรื่องของระบบทำความเย็นต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการไล่ฝ้าแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม start stop นะคะไล่ลงมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จ12โวลต์มี USB A มาให้1ช่องนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บของอีกเล็กน้อยอันนี้ก็น่าใส่แบบใส่เหรียญใส่บัตรนิดๆหน่อยๆซึ่งทางฝั่งนี้นะคะไม่มีช่องเก็บของด้านหน้านะคะแม้ว่าคลำๆดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีการทำร่องเป็นช่องเนี่ยแต่ว่าไม่มีที่เก็บของนะคะ
และตรงนี้นะคะก็ตัวคอนโซลกลางก็จะเป็นเรื่องของเกียร์นะคะเป็นแบบใช้แบบหมุนนะคันนี้ไม่มีเกียร์ P นะคะคือถ้าต้องการที่จะจอดเนี่ยก็คือใช้เป็นเบรกมือแทนแล้วก็หลังถัดจากปุ่มเกียร์เนี่ยก็จะเป็น driving mode ค่ะซึ่งคันนี้มีมาให้2โหมดก็คือ eco กับ sport ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับกระจกนะคะด้านหน้าทั้งทางฝั่งขวาและซ้ายแล้วก็การล็อกรถนะคะซึ่งพอปุ่มล็อกรถนี่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าสะดวกเลยนะคะสามารถกดได้ทั้งจากฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณของเบรกมือนะคะตรงนี้แม้ว่าดูจะใส่ของได้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ของนะคะเพราะถ้ากรณีที่มันหล่นไปอยู่บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นอันตรายได้แต่ตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะสำหรับใส่ขวดน้ำได้อีก1ที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยจะมีที่ตรงประตูแทนนะคะก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางคันนี้ประตูเขาใหญ่เดี๋ยวก็พาไปดูนะคะนี่ก็จะเป็นที่เก็บของมีให้2ช่องเลยนะคะทั้ง2ฝั่งที่เก็บของบริเวณด้านข้างประตูก็จะเจาะเป็นช่องไว้แล้วก็ตรงนี้มันจะลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ทะลุมาหาช่องข้างหลังนะครับก็คือเหมือนแยกช่องกันไว้ซึ่งการแยกช่องแบบนี้ค่ะเวลาเรานั่งกัน4คนน่ะช่องข้างหลังมันจะเป็นที่เก็บของของคนนั่งข้างหลังค่ะก็อาจจะเอาขวดน้ำของคนข้างหลังมาใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วก็บริเวณตรงนี้ที่เราอาจจะใช้จับเวลาดึงประตูเข้านะก็ยังอาจจะใส่ของได้อีกเล็กน้อยนะครับตรงช่องนี้พวงมาลัยคันนี้นะครับไม่สามารถปรับทั้งเข้าออกแล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับจะเป็นตำแหน่งฟิกมาแบบนี้เลยบนพวงมาลัยก็จะมีปุ่มสำหรับสั่งงานต่างๆนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟเลี้ยวจะเป็นก้านไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับส่วนทางด้านขวามือนี้นะครับก็จะเป็นก้านที่ปัดน้ำฝนนะเราก็สามารถปรับค่าต่างๆของที่ปัดน้ำฝนได้จากตรงนี้นะครับประตูเขายาวเป็นพิเศษนะคะมันก็ทำให้ตำแหน่งของการวางตัวเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันไกลออกไปอีกนิดนึงด้วยนะคะอย่างถ้าที่เชงนั่งอยู่นี่ก็ต้องเอื้อมมือไปเกือบสุดมือนะคะในการไปหยิบตัวเข็มขัดมาให้แอร์แบ็กมา2ที่นะคะก็สำหรับที่คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าค่ะแล้ววันนี้นะคะไม่ได้พามาดูแค่ภายนอกแน่นอนเนาะก็คือเดี๋ยวไปลองขับจริงกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เราก็จะทดลองขับเจ้าตัวนี้ในเมืองกันนะคะทั้งขึ้นทางด่วนแล้วก็เข้าซอกซอยต่างๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะมาค่ะการปรับกระจกทางซ้ายนะครับคือนอกจากเราจะต้องปรับเองแล้วเนี่ยถ้ามีคนนั่งมาด้วยนะเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับลองกดไปทางซ้ายหน่อยนะอีกไปอีกกดขึ้นหน่อยกดกลับมาทางขวาหน่อยประมาณนี้ก่อนออกเดินทางนะครับแบตเตอรี่เรามีอยู่ 98% ระยะทางที่จะวิ่งได้นี้วิ่งได้294กิโลเมตรนะครับสำหรับการขับนะครับเราก็ปลดเบรกมือลงแล้วก็เลื่อนที่เกียร์มาที่เกียร์ดีนะครับพอยกเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะเคลื่อนตัวออกไปได้เลยนะครับเราก็รู้สึกว่าทัศนวิสัยของรถคันนี้นะครับมันค่อนข้างจะดูโปร่งโล่งดีนะครับมองไปก็ไม่ค่อยมีจุดที่เรียกว่าจุดอับเลยนะครับมันดูโล่งๆดีอันนี้เราเริ่มขับออกจากที่โลตัสรังสิตนะครับเริ่มต้นที่นี่แล้วก็ขับกลับเข้าไปในเมืองดูการขับบนทางด่วนแล้วก็ขับในเมืองว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ลูกระนาดใหญ่ด้วยนะคะมองไม่เห็นมันมึนไปหน่อยกระเด้งเลยนะตอนนี้ขับอยู่ในโหมด Eco นะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งสุดความเร็วท็อปสปีดในโหมด Eco จะอยู่ที่83กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองเทียบกับ GPS นะครับบน GPS เนี่ยจะอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับพอเรากดเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บรถก็จะพุ่งออกไปเลยนะครับแล้วก็ความเร็วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูว่าจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับในโหมดสปอร์ตนี้ตามสเปคเขาบอกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่มันขึ้นไปได้ถึง108 109บนหน้าจอนะครับ
แล้วก็เรามาดูที่ GPS นะครับ GPS เนี่ยอยู่ประมาณ105กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็วิ่งได้เร็วกว่าสเปคขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเกินสปีดลิมิตครับเพราะว่าเหยียบสุดแล้วมันอยู่เท่านี้แล้วก็มาดูที่หน้าจอนะครับเราเริ่มขับออกมาตอนแบตเตอรี่ 98% นะครับแล้วตอนนี้เราขับมาได้ประมาณ 17-18 กิโลเมตรแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 91% ระยะทางก็ลดลงมาเหลือ 270 กิโลเมตรนะครับตรงด้านขวานะครับจะมีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ power ที่เราเหยียบคันเร่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยเท้าออกจากคันเร่งดูขึ้นเป็นรีเจนด้วยนะครับว่ามันก็จะเป็นติดลบอย่างตอนนี้ยกเท้าออกจากคันเร่งก็รีเจนลบ 40% นะครับพอเราเหยียบคันเร่งเข้าไปก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาเราสามารถรีเซ็ตทริปได้นะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ถ้าเรากดที่ปุ่มรีเซ็ตนะครับตรงที่เป็นค่าการใช้พลังงานด้านมุมล่างซ้ายก็จะเปลี่ยนตามนะครับเดี๋ยวจะลองกดเปลี่ยนให้ดูนะปึ๊บก็จะบอกเป็นแอมป์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นโวลต์แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเรากดเปลี่ยนที่ตรงปุ่มรีเซ็ตนะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเร่งแซงรถคันด้านหน้านี้ความเร็วค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับสู่109กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าปัดก็พอได้อยู่นะครับเอาไว้เวลาเร่งแซงรถที่อยู่เลนกลางที่ขับสักประมาณ90กิโลเมตร80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็พอไปได้นะครับนี่เราจะแซงคันด้านซ้ายนี้ได้หรือเปล่าได้อยู่เดี๋ยวเข้าข้างหน้านี้นะครับตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อยู่ในโหมดสปอร์ตถ้าเราขับเกินความเร็ว83กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วเรากดเปลี่ยนไปที่โหมดอีโคนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนโหมดดูมันจะเปลี่ยนโหมดไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราลดความเร็วลงไปให้มันต่ำกว่า83กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองกดเปลี่ยนโหมดอีกทีถึงจะเปลี่ยนกลับมาที่โหมดอีโคได้นะครับเพราะว่าในโหมดอีโคเนี่ยมันจะลิมิตท็อปสปีดไว้ที่83กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวลองเร่งออกตัวจากด่านจ่ายเงินทางด่วนนะครับโอ้โหนี่เหยียบสุดแล้วนะครับในโหมดสปอร์ตค่อยๆไปอย่างนุ่มนวลนะครับก็ไม่ได้ช้ามากนะดูเราก็เร่งแซงรถมาได้ตั้งหลายคันเลยนะครับตอนนี้เราขับมาแล้ว35กิโลเมตรนะครับแบตลดจาก 98% ลงมาเหลือ 82%เพราะว่าแทบจะใช้ความเร็วท็อปสปีดนะครับวิ่งมาบนทางด่วนท็อปสปีดในที่นี้ก็คือ109กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าความเร็วพอได้อยู่นะครับสมมติว่าขับไปข้ามจังหวัดใกล้ๆสักไม่เกิน100กิโลเมตรเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่แต่พอรถมันเล็กนะครับเวลาที่เราขับความเร็วสูงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราหักพวงมาลัยนิดนึงรถมันก็จะเหมือนแบบสายๆหน่อยสำหรับเบรกของคันนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะเซตมาตื้นอยู่นะครับแตะไปนิดหน่อยนี่ช่วงที่ขับแรกๆนะหัวทิ่มเหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่รู้น้ำหนักที่เราจะเหยียบลงไปที่เบรกนะครับแต่ขับบนทางด่วนนี่คือไม่ได้รู้สึกว่าช้ากว่ารถคันอื่นๆสักเท่าไหร่เลยนะครับจังหวะจะเร่งแซงก็พอได้อยู่
แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้นะครับอยู่ที่ 11.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของทริปที่เรารีเซ็ตหรือว่าเขาวัดที่กี่กิโลเมตรนะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยจะวัดที่50กิโลเมตรที่ผ่านมาอันนี้ก็เลยแจ้งคร่าวๆนะครับมันจะอยู่ประมาณ 11.8 11.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรช่วงที่ติดไฟแดงนะครับถ้ามันติดไฟแดงนานเราอาจจะอยากพักเท้าก็ใส่ไว้ที่เกียร์ N นะครับก็อาจจะต้องดูตรงจุดนั้นด้วยนะถ้าพื้นมันสโลปอยู่รถอาจจะไหลไปข้างหน้าได้เราก็ต้องดึงเบรกมือนะครับแต่ตรงที่ผมจอดอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นสโลปเราใส่เกียร์ N รถก็ไม่ได้ไหลนะครับตอนนี้แต่ถ้าเอาชัวร์ก็ดึงเบรกมือไว้พอจะออกเราก็ต้องปลดเบรกมือนะครับอาจจะไม่ชินถ้าใครที่ใช้รถที่เป็นเบรกมือไฟฟ้ามานะครับและตอนนี้เราขับอยู่บนถนนพระราม3นะครับซึ่งช่วงนี้ก็มีการขุดด้านใต้ถนนนะครับเพื่อที่จะเอาสายไฟเนี่ยลงใต้ดินมันก็จะมีพวกฝาท่อนะครับโอ้นี่นะครับก็ได้ทดสอบช่วงล่างนะครับเวลาที่เราขับผ่านบริเวณฝาท่อหรือช่วงที่มันไม่เรียบเนี่ยคันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แข็งแบบตึงตังไปเลยนะครับยังมีความนุ่มอยู่บ้างแต่ด้วยขนาดของรถที่มันเล็กเนี่ยฐานล้อที่มันไม่ได้ไกลมากนะครับก็อาจจะมีอาการกระเด้งกระดอนกันหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าดูจากในกล้องเนี่ยจะเห็นว่ามีการกระเด้งไปมานะครับถ้าจุดที่มันเป็นฝาท่อรัวๆเนี่ยเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยขนาดว่าขับโหมดอีโคนะยังรู้สึกว่ามันแรงพอแล้วนะครับในการเร่งออกตัวคือเมื่อกี้ผมขับอยู่โหมดสปอร์ตเนี่ยต้องกลับมาขับโหมดอีโคเลยเพราะรู้สึกว่าในโหมดสปอร์ตเราแตะคันเร่งนิดเดียวอ่ะมันรู้สึกว่ามันพุ่งไปหน่อยแต่ถ้าเราขับในโหมดอีโคนะครับมันจะให้ความสมูทมากกว่านะครับเวลาเช่นรถติดแล้วเราแตะคันเร่งออกไปเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านฝาท่ออีกแล้วประมาณนี้นี่นะครับอาจจะได้ยินเสียงแก้งเข้าไปบ้างเพราะว่าสายเข็มขัดด้านหลังมันกระแทกกับตัวรถนะครับตัวพลาสติกขึ้นสะพานเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตมันไม่ได้รู้สึกอื่นเลยนะครับขับในเมืองนี่สบายเลยเร็วเกินไป ดูพุ่งเลยนะครับปกติขับในเมืองเราก็ไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้อยู่แล้วบริเวณช่วงนี้มันถนนพระราม3นะครับก็ได้ใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนึงขับมาแล้ว57กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราลดลงมาเหลืออยู่ 75% จาก 98% ตอนที่เริ่มต้นนะครับก็ถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับขับมาบนทางด่วนแล้วก็มาขับตรงถนนพระราม3เนี่ยเดี๋ยวทีนี้ลองเข้าไปขับในเมืองดูนะครับตอนนี้เราจะลองขับมาขึ้นอาคารศรีวรจักรดูนะครับลองดูความคล่องตัวในการขับขึ้นที่จอดรถที่นี่นะครับที่เขาว่ามันค่อนข้างจะแคบคือถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยขับขึ้นอาจจะต้องมีถอยขยับไปขยับมาหลายช่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ารถยาวแล้วมาขึ้นที่ตึกเนี่ยก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะนี่ใช่ตรงนี้นี่พอวงเลี้ยวเล็กนี่ช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ยแล้วรถคันเล็กนี่ไปแบบสบายครับบริเวณกำแพงนี่ก็ฝากรอยกันไว้เต็มเลยนะครับนี่ใครขับรถมาแถวเยาวราชหาที่จอดรถก็ตึกอาคารศรีวรจักรก็เป็นทางเลือกนึงนะคะที่จอดรถ24ชั่วโมงขึ้นได้สะดวกเลยนะครับ
ด้วยความที่รถมันคันเล็กก็คือเนี่ยเหมาะกับใช้ในเมืองแล้วก็ไปบริเวณอาคารที่จอดรถที่มันแคบๆหรือวิ่งในตอกซอกซอยนะครับโอ้โหทำได้ง่ายได้เลย ชั้นนี้ชั้น ตัวน้ำหนักพวงมาลัยก็เบาดีนะครับเวลาที่เราขับความเร็วต่ำแล้วอย่างเช่นตอนที่ผมขับบนทางด่วนความเร็วสูงน้ำหนักก็ถือว่ากำลังพอดีเลยนะสบายเลยสมมุติหาที่จอดนี่มันแต่ตอนนี้มันก็ 4 โล่งอยู่นะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ลองเดี๋ยวนะอันนี้ทางลงเนาะเนี่ยขับในที่ที่มันแบบว่าแคบๆนะครับก็แบบไม่ค่อยห่วงอะไรมากเนี่ยเราขับหักเลี้ยวมันง่ายมากเลยนะเวลารถคันเล็กๆมาวิ่งในที่แคบๆอย่างเงี้ยครับการหมุนน้ำหนักพวงมาลัยมันเบาดีที่จอดตอนนี้มันก็โล่งๆเนาะเราลองให้ดูมันก็ยังไม่ได้ลองว่าแบบคันเล็กมันตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยถ้าปกติดูแล้วมันก็เหมือนแคบๆนะแต่คันนี้ก็ดูนะครับเราลองพอใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็มีดูที่กล้องตรงนี้มีเส้นนำมีเส้นไกด์ขึ้นมาให้ด้วยนะครับเขียนว่าเส้นอ้างอิงตรงนี้เราปิดก็ได้ปิดเส้นตรงนี้เดี๋ยวลองเวลาที่เราหมุนพวงมาลัยนะครับเส้นมันก็จะนี่ขยับตามให้ด้วยนะครับช่วยไกด์ว่าท้ายเรามันจะเข้าไปตำแหน่งประมาณนั้นนะครับค่อยๆถอยดูด้วยความที่รถมันคันเล็กนะเวลาจอดก็ทำได้สะดวกนะครับขนาดเราจอดแล้วก็ยังเหลือที่ด้านข้างอีกพอสมควรเลยเพราะว่ารถมันคันเล็กเวลาเราจอดก็ใส่เกียร์ N นะครับพื้นที่กับรถคันด้านข้างฝั่งนั้นก็ยังเหลือเยอะทั้งที่จริงๆแล้วที่นี่ที่จอดรถถือว่าแคบระดับหนึ่งนะคะถ้าเราเห็นจากฝั่งตรงข้ามเนี่ย2 คันนั้นก็ใกล้กันระดับนึงเราคันเราเล็กแล้วก็ที่เพิ่มใช่เดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้พื้นที่แล้วก็เปิดรถลงไปตอนแรกก็เป็นห่วงนะครับว่าตัวขนาดของประตูเนี่ยเขายาวเวลาที่เราจอดรถมันอาจจะใช้พื้นที่เยอะเวลาเปิดกลับกลายเป็นว่าด้วยไซส์รถที่มันเล็กมันก็ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างอีกเยอะนะครับนี่ปกติผมใช้รถคันที่เป็น SUV นะมันค่อนข้างใหญ่หน่อยเวลาจอดมันก็จะชิดเสานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ด้านข้างที่เหลือนี่นะครับยังเหลือที่ค่อนข้างกว้างเลยเพราะว่ารถมันเล็กนะครับก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาไปลองดูบริเวณต่างๆนะครับเดี๋ยวลองอาจจะเป็นตึกอื่นดูด้วยแล้วก็ลองบริเวณซอยที่มันแคบๆว่าเราใช้คันนี้แล้วมันจะสะดวกขนาดไหนนะครับตรงนี้มันมืดๆอยู่พอดีดูไฟรอบรถกันหน่อยนะครับอันนี้ไฟท้ายมีไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับยังเป็นสีวอร์มอยู่นะครับไม่ได้เป็นไฟสีขาวดูบริเวณด้านในโคมไฟท้ายนะครับมีประมาณนี้อันนี้ตัวไฟหน้านะครับดูสว่างดีอยู่นะครับอันนี้มันเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ตัว Daytime นี้เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าตัวไฟที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นสีส้มนะครับเป็นสีวอร์มโอเคครับเดี๋ยวเราขับลงจากตึกกัน
ด้วยความที่กระจกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างโปร่งโล่งเวลาเรามองไปที่จะเลี้ยวลงนะครับมันก็เห็นระยะห่างอยู่ระหว่างตัวรถเราแล้วก็ตัวแผงกั้นนะครับก็กะระยะไม่ได้ยากเลยตอนนี้ลงตึกอยู่พอดีอันนี้ได้ลองดูนะครับคือที่ความเร็วต่ำๆอย่างเงี้ยเหยียบเบรกแล้วมันรีเจนไม่ขึ้นนะครับตัวเปอร์เซ็นต์พาวเวอร์เดี๋ยวผมลองดูแต่มันโค้งขนาดนี้น่าจะใช้ความเร็วสูงกว่านี้ไม่ได้เนอะอันนี้ขึ้นมาถึง10แล้วอ่ะ15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบเบรกก็ยังไม่รีเจนนะครับอาจจะต้องใช้ความเร็วสัก20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปหรือเปล่าโอเคครับลงมาถึงด้านล่างเรียบร้อยโอ้สบายมากเลยครับรถคันเล็กๆมาขึ้นอาคารศรีวรจักรนี่นะครับตอนนี้ก็5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะไปลองที่ตึกไหนได้บ้างนะเดี๋ยวลองดูความเร็วกันสักหน่อยนะครับที่ความเร็ว30ที่ความเร็ว30นี่ก็รีเจนปกตินะครับเดี๋ยวขับดูต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้เราลงตึกมาเนี่ยความเร็วมันขึ้นไปถึง15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอแตะเบรกลงไปมันก็ไม่รีเจนนะครับลองดูอีกทีหนึ่งถ้าสมมติตอนนี้เราขับที่ความเร็ว20 กิโลเมตร24 25ยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้รีเจนนะครับผมจะลองที่ความเร็วต่ำกว่ารู้แล้วถ้าความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวรีเจนเนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับมันที่มันโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เขียนว่า power นี่นะครับเนี่ยความเร็ว17 18ไม่รีเจนถ้าพอความเร็ว20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับถึงรีเจนจะทำงานแต่ในคันเนี้ยเท่าที่ผมลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือ Sport นะครับแต่คนเยอะไปหน่อยไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco หรือ Sport ถึงแม้มันจะขึ้นรีเจนนะครับก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงอาการหน่วงสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เราลองเทียบดีกว่าสมมุติว่าในโหมด Sport ปึ๊บระหว่างโหมด Eco กับ Sport ค่ารีเจนก็จะต่างกันนะครับในโหมด Sport จะรีเจนกลับเข้ามาเยอะกว่าแต่อาการหน่วงอาการหน่วงถ้าเราปล่อยให้รถไหลแล้วเรากดสลับไปมาระหว่าง Eco กับ Sport ก็พอจะรู้สึกได้นะครับคันนี้มันไม่ได้รีเจนแรงมากนะแต่ถ้าเราปล่อยให้รถมันไหลไปนิดนึงแล้วเรากดสลับไปนะครับระหว่าง Eco กับ Sport จะรู้สึกได้ถึงความหน่วงที่มันจะต่างกันขึ้นมาอีกนิดนึงในโหมด Sport คือถ้าเราดูตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะต่างกันชัดเจนอยู่ว่าสมมุติว่าในโหมด Eco มันรีเจนอยู่ลบ 15% พอเราเปลี่ยนไปโหมด Sport มันก็จะลบประมาณ 20-25% อันนี้ค่าสมมุติให้ดูนะครับตอนนี้ขับอยู่ถนนเยาวราชนะครับปกติถ้าเอาคันใหญ่กว่านี้มาหน่อยเนี่ยจะต้องคอยระวังนะเพราะว่ารถขับค่อนข้างแบบค่อมเลนกันนะครับพอขับคันนี้นี่ไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่อ่ะยังไงก็ยังห่างจากรถคันข้างๆนะครับแล้วก็นี่นะครับเราถึงแล้วอีกจุดหนึ่งนะอันนี้ที่ดูมาคร่าวๆนะครับที่นี่ก็เป็นที่จอดที่ค่อนข้างแคบนะครับโอ้โหลูกระนาดเขาสูงนิดนึงมันเป็นแบบพลาสติกอันนี้มันกระเด้งแรงที่จอดรถของคุณเขาบอกว่าสักครู่นะคะโฮเทลรอยัลนะครับหรือว่าเดิมที่เรียกว่า White Orchid Hotel นะครับ
ครับผม มอเตอร์ไซค์มาด้วยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ขับช้าๆนะคะ ทางแคบ แล้วก็มันเป็นรถสวนเลนสวนลงมาด้วยนะครับจำกัดความสูงไว้ที่1.80 เมตรโอเคครับ มาลองขึ้นดูนะครับ จริงๆอันนี้ผมก็ลองเปิดดูมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับว่ามันแคบ โอ้โห คือถ้าเป็นคันอื่นมานี่ โอ้โห สุดยอด นี่ขนาด โอ้ ลูมินยังต้องถอยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราอาจจะไม่ชิน แสดงว่าคือคันนี้หน้ามันสั้นมากจริงๆ เมื่อกี้เราถอยนิดเดียวมันก็พ้นแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งใช้คันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชิน โอ้โห อันนี้ ถือว่าโหดอยู่นะครับ ถ้าเอารถคันใหญ่มา พี่เจ้าหน้าที่เขาแอคทีฟมากนะคะ เพราะว่าต้องช่วยดูทั้งรถขึ้นมาแล้วก็ลงมาเพราะต้องจัดการจราจรข้างในแคบมาก แล้วมันเตี้ยมากด้วยอ่ะ ดูเนี่ยช่องบริเวณตรงนี้ที่มันแคบมากๆอะครับ โอ้โห มีรถ จะลง โอ้โห ไม่ใช่แค่แคบนะ ข้างหน้าเรามีรถนะคะ มีรถสวนลงมาด้วยนะ ก็เราก็จะต้องเป็นคนถอยลงนะคะ โชคดีว่าเป็นลูมินนะครับ ก็ คือถ้าต้องถอยหลบอะไรก็ยังทำได้ไม่ยากนะ อันนี้เขาให้เราจอดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม โอเคแล้วไม่น่าจะต้องต่อ แต่มันแคบมากนะครับ ขนาดว่าเราเอาลูมินมานะครับ โอ้โห ดูนะครับ ความกว้างของทางขับขึ้นเนี่ย แค่นี้เอง ทั้งแคบแล้วก็เตี้ยนะครับ อันนี้มันน่าจะประมาณ4 เมตรกว่านั่นแหละแล้วก็ดูลูมินนะครับ คันเล็กๆจอดอยู่ตรงนั้น ขึ้นได้สบายๆนะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ชินกับขนาดเมื่อกี้ลูมินเองยังต้องมีถอย ไหนๆก็แวะมาเยาวราชแล้วนะครับ ก็จอดรถแล้วลงมากินขนมกันก่อนตอนนี้ อีกประมาณ4 นาทีเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ร้านที่แวะมากินนะครับ อยู่ตรงข้ามตึกที่จอดรถเลยนะครับตึกโฮเทลรอยัลแบงคอกไชน่าทาวน์นะครับ ทางที่เราขับเข้าไปเมื่อกี้อยู่ถัดจากเซเว่นไปหน่อยนะครับ เป็นตึกแถวทางเข้าเท่ากับตึกแถวห้องเดียวนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนั้น เราขับลงจากอาคารนี้กันนะครับ แล้วก็คันนี้ไฟไม่ออโต้นะครับ ไฟหน้า พี่เจ้าหน้าที่เขาจะช่วยดูให้ทุกหัวมุมเลยนะคะ นี่ก็ช่วยได้เยอะเลย ขอบคุณครับ คือความกว้างของช่องมันประมาณ4 เมตรกว่าแค่นั้นเลย แล้วยังเป็นเลนสวนด้วยนะครับ ที่นี่นะคะ ค่าที่จอดรถชั่วโมงละ50 บาท จะไปจอดที่วัดนั่นใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับ
ตามซอกซอยที่มันแคบๆหน่อยแล้วที่จอดเมื่อกี้ก็น่าจะถือว่าโหดสุดแล้วแหละ ค่อนข้างโหดเลย ใช่ ทีเดียว ตอนนี้แบตเหลือ 67% นะครับ แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้บนหน้าจอนี้โชว์ว่าวิ่งได้อีก200กิโลเมตรนะครับเราขับมาแล้ว 76.4 กิโลเมตรนะครับจากตอนเริ่มต้นที่ 98%ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.3 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราจะมาลองช่วงซอยที่มันแคบๆนะครับเราเข้ามาทางซอยสุขุมวิท 31 แล้วก็จะลัดไปออกที่สุขุมวิท 27 นะครับช่วงที่มันจะออกตรงสุขุมวิท 27 เนี่ย มันจะเป็นซอยแคบๆเลยอย่างช่วงนี้นะครับก็เป็นเลนสวนกันคือขนาดว่าเป็นลูมินเนี่ยยังต้องขับคอมเลนเลยนะครับเดี๋ยวลองปิดไฟตรงนี้ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าก็สว่างใช้ได้อยู่นะครับซอยนี้แคบ นี่นะตรงนี้เลยเรียกว่าน่าจะต้องขับทีละคันน่ะถ้ามีรถสวนเข้ามาไม่แน่ใจมันมีสวนเข้ามาหรือเปล่านะ น่าจะวันเวย์แล้วนะ แทบจะพอดีคันเลยนะเนี่ยถ้าเป็นลูมินขับมันก็สบายอ่ะไม่ได้ระวังมากเนี่ยเวลาเลี้ยวกว้างแล้วก็จะมีช่วงเมื่อกี้นะครับที่มันจะค่อนข้างแคบสักหน่อยก็ถือว่าการขับเข้าทั้งตึกที่มันแคบๆแล้วก็การวิ่งตามซอกซอยต่างๆนะครับก็ทำได้สะดวกดีสำหรับรถคันเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นพอขอรอคนที่สองนะคะ ก็พอมาลองนั่งแล้วเนี่ยเบาะคันนี้เนี่ยเขาจะปรับความสูงไม่ได้นะคะอันนี้ก็ฟิกซ์มาเลยคือปรับได้แค่เลื่อนเข้าไปใกล้หรือถอยไกลแล้วก็ปรับองศาของเบาะรองหลังซึ่งตอนนี้เชงก็ปรับเข้ามาใกล้สุดที่เบาะอนุที่ทำได้นะคะแล้วก็นั่งแล้วเนี่ยระยะพอนั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยตำแหน่งเขาเนี่ยเซตมาสูงไปนิดนึงสำหรับเชงนะคะที่สูง152 เซนเนี่ยรู้สึกว่าต้องยกมือขึ้นมามากกว่าปกตินะคะจะเห็นว่ามันจะไม่ใช่ท่าที่สบายนะท่าที่สบายน่าจะประมาณช่วงมานี้แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกปวดเมื่อยนะคะเพิ่งลองจับดูทีนี้พอพวงมาลัยมันสูงอะค่ะแล้วตัวเราเนี่ยค่อนข้างเล็กเนี่ยมันเลยทำให้ส่วนตรงนี้ของพวงมาลัยเนี่ยมันบดบังทัศนวิสัยส่วนหนึ่งนะคะที่ด้านหน้ารถ คืออันนี้แค่มองจากคนนั่งนะยังเห็นเลยว่าระดับตาเนี่ยกับตรงนี้ของพวงมาลัยมันแทบจะอยู่เท่ากันเลยนะสำหรับคนตัวเล็กที่ขับใช่แต่เนื่องจากคันนี้เนี่ยด้านหน้าเขาค่อนข้างสั้นนะก็คิดว่าแม้ว่าจะไม่ได้เห็นทัศนวิสัยที่แบบเต็มที่เนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะคะคิดว่าพอขับจนชินแล้วเนี่ยน่าจะกะระยะได้ไม่ยากนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะกดทางขวาเข้ามาเอามือออกเอามือกลับเข้ามาโอเคละเตรียมมาโอเคพร้อมแล้วค่ะออกเดินทางกันเดี๋ยวปลดเบรกมือด้วยลืมจริงด้วยพอปรับเป็นเกียร์ดีแล้วแต่ว่าเบรกมือเนี่ยยังไม่ได้เอาลงนะคะขอโทษที
อันนี้นะครับอาการของ การขับครั้งแรกนะคะ ก็จะแบบว่ายังไม่รู้น้ำหนักของ ตัวเบร แป้ ก นเบรก คือขนาดผมเองนะครับ เมื่อกี้ก็ขับตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ3-4 ทุ่มนี่ก็จะตี 1แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเมื่อยแขนหน่อย ถ้าคนตัวเล็กๆตัวเตี้ยนะครับ แล้วมาขับ รู้สึกมันต้องยกมือขึ้นมาสูงอะ เราต้องตรงไปหรือเลี้ยวขวานะ ตรงไป โอเค เป็นไงนี่ขับอยู่ในโหมดอีโคนะ อ๋อก็เรื่อยๆนะ อืม ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าช้า ก็คือแค่แตะคันเร่งมันก็ออกไปได้เร็วๆอยู่นะ ก็ได้อยู่นะตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงเข้าไปในไมค์พอสมควรนะคะ เสียงท่อไอเสียแต่นี่วันนี้มีมอเตอร์ไซค์ที่เขาแต่งมาแต่งท่อมา เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราขับมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียงในห้องโดยสารมันดังอะไรขนาดนี้เมื่อกี้นี้ตอนนี้ดังเป็นพิเศษ แต่อันนี้ก็เป็นรถเล็กนะครับ ขับในเมืองก็พอได้ ถ้าเราขับช่วงขับบนทางด่วนเร็วๆก็จะได้ยินเสียงมาจากพื้นห้องโดยสารพอสมควรเหมือนกัน ก็อาจจะไม่ได้เงียบมากนะครับ แล้วก็ถนนช่วงเนี้ยเลนเขาจะค่อนข้างแคบนะคะ ปกติเวลาขับก็จะรู้สึกว่าต้องระวังให้อยู่ในเลนพอเป็นลุมอีกก็ชิลขึ้น ตอนนี้เราก็ขับอยู่บริเวณถนนริมทางรถไฟสายเก่านะครับ ก็ฝาท่อค่อนข้างเยอะเส้นนี้ ก็จะได้ลองกันไปเลยนะคะ หลังจากที่เราไปลองเส้นพระราม3มาแล้วนะครับ รอบนี้ให้เชงลองดูบ้าง ถนนเส้นน้อย100 ฝาท่อ ส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกขับนะครับ เส้นนี้ ฝาท่อต่อเลยนะ จริงๆแล้วฝาท่อนี่ถือว่าทำได้ไม่เลวนะหมายถึงว่าเวลาที่วิ่งผ่านรูฝาท่อเนี่ยไม่ได้ตึงตังขนาดนั้นเนี่ยเราน่าจะผ่านมา15 ฝาท่ออย่างน้อยแล้วอะใช่ไหมคนนั่งรู้สึกยังไงบ้าง ใช่ก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถเล็กนะ แต่เวลาที่มันไม่ได้รู้สึกแข็งไง มันยังมีแบบความนุ่มอยู่บ้าง เดี๋ยวรอด้านซ้าย แต่ด้วยความที่รถมันเล็กอ่ะ คนข้างในมันก็เลยจะกระเด้งหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เด้งแบบ ไม่ได้กระด้างขนาดนั้นนะ ใช่ใช่ตอนนี้ขับอยู่บนทางด่วนรามอินทรานะครับ ให้เช็คได้ลองขับแบบความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยดู ตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะ เรียกว่าจะขับท็อปสปีดตลอดนะครับคันนี้ ความเร็ว 104-105 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ท็อปสปีดแต่ว่าคันนี้ต้องไม่ได้ใบเซอร์นะ ถ้าได้ใบเซอร์นี่งงเลยนะ เพราะว่าขับสูงสุดได้อยู่108เนี่ย บนหน้าจอมันจะขึ้นสูงสุดประมาณ 108-109 เป็นไงบ้างพอเทียบกันกับช่วงที่ขับในเมืองก่อนหน้านี้ พอเนี่ยค่ะพออย่างลงช่วงเนี่ยคอรอยต่อระหว่างถนนเนี่ยของทางด่วน มันก็กระชับระดับหนึ่งนะแต่เนื่องจากรถมันเล็กอ่ะมันก็จะมีความกระเด้งนิดนึง ใช่ เรื่องช่วงล่างก็คือมันโอเคเลยนะ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่าแข็งกระด้างจนเกินไป ใช่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แต่มันมีอาการกระเด้งเพราะรถมันเล็กเนี่ยนะ แต่ถ้าใครขับรถเล็กมาก่อนอยู่แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกต่างขนาดนั้นหรือเปล่า จริงคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่านอกเหนือจากแบบขับในเมืองขับใกล้ๆเนี่ยซื้อให้ลูกที่เป็นนักศึกษาอยู่อย่างเงี้ยที่ยังเรียนอยู่เงี้ยขับไปมหาวิทยาลัยก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในแง่เรื่องของค่าเชื้อเพลิงนะแล้วก็หาที่จอดง่าย แล้วก็เหยียบมิดเลยก็ได้ลูกนะคะไม่เกิน120ก็ยัง
ความปลอดภัย เป็นการจำกัดความเร็วไว้นะครับ เป็นการจำกัดความเร็ว แล้วก็น่าจะทำให้เกิดการคุ้นชินในการขับขี่ที่ประมาณร้อยกว่าด้วย หน้าตาก็น่ารักสดใส ใครเห็นเป็นต้องเอ็นดู ในส่วนของแอร์นะครับเวลาที่เราปรับอุณหภูมิมันจะเป็นแค่ระดับเฉยๆนะครับจะไม่ได้เป็นอุณหภูมิให้เราเลือกได้ว่าเอากี่องศาเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยนะคะ ตอนนี้เมื่อวิ่งที่ท็อปสปีดเนี่ยก็รู้สึกว่าพวงมาลัยก็น้ำหนักค่อนข้างโอเค คือไม่ได้รู้สึกว่าเบาจนเกินไป รถคันนี้เนี่ยไม่มีโหมด one pedal นะคะ ก็เวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเขาก็จะวิ่งไหลๆต่อไป ดังนั้นเนี่ยถ้าใครขับรถสันดาปหรือรถน้ำมันมาก่อนเนี่ยแล้วก็มาขับคันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะนะคะฟีลการขับก็คล้ายๆกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปนะครับตัวรีเจนของเขาเนี่ยมันก็ทำงานแหละแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันดึงอะไรมากนะครับถ้าเราขับที่ความเร็วต่ำๆแล้วลองกดสลับกันดูระหว่างโหมดสปอร์ตกับอีโคนะครับก็จะพอรู้สึกได้อยู่ว่าในโหมดสปอร์ตเนี่ยการรีเจนมันจะดึงแรงขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเชลลองปล่อยเท้าจากคันเร่งเนี่ยก็ยังไหลเรื่อยๆเลยนะคะคือจะไม่ได้มีอาการหน่วงหนักๆเหมือนบางรุ่นนะคะเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่ง อันนี้นะครับช่วงนี้ถนนมืดพอดีให้ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มเราก็พอจะเห็นไฟหน้านะครับเมื่อกี้ช่วงที่ถนนมืดๆถือว่าโอเคเลยแหละเพราะจริงๆคันนี้ก็เป็นรถเหมาะสำหรับใช้ในเมืองนะครับไม่ได้เอาไว้วิ่งทางไกลระหว่างจังหวัดตอนนี้เราได้ลองเอาถุงปูนนะครับถุงละ20กิโลขึ้นมาบนรถทั้งหมด8ถุงก็จะเป็นเพิ่มน้ำหนักไปอีก160กิโลกรัมนะครับก็จะเหมือนนั่ง4คนละตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 51% นะครับเราขับไปแล้ว114กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจากแบต98ลดลงมาเหลือ 51% เนี่ยทั้งหมด 47% นะครับวิ่งไป114กิโลเมตรซึ่งอันนี้คือเราวิ่งบนทางด่วนก็เยอะใช้ได้นะครับเหยียบสุดอย่างเดียวเลยก็อาจจะกินไฟหน่อยนะครับถ้าขับในเมืองเป็นหลักมันก็น่าจะได้มากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปขับกันต่อละแบบเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก160กิโลนะครับดูจากด้านข้างรถนะครับพอเพิ่มน้ำหนักบรรทุกเข้าไปที่ด้านหลังอีก160กิโลเนี่ยจะเห็นว่าด้านท้ายมันจะต่ำลงมาหน่อยนะครับแล้วก็พอด้านท้ายต่ำเนี่ยหน้ามันยกใช่ไหมครับไฟมันยกขึ้นสูงเราก็ต้องไปปรับแก้มุมก้มเงยของไฟนะครับเราสามารถปรับได้จากด้านฝั่งคนขับเลยนะครับมันจะมีปุ่มหมุนอยู่ด้านข้างอันนี้ให้เห็นไฟหน้านะครับเนี่ยไฟหน้าก็ค่อนข้างสว่างดีเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงบริเวณที่ปรับองศาก้มเงยของไฟนะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ปรับแก้ตำแหน่งก้มเงยเดี๋ยวผมจะลองปรับดูตอนนี้มันอยู่5นะครับเราปรับมา0พอปรับไป0เนี่ยมันจะยกขึ้นไปสูงเลยนะครับเป็นตำแหน่งมาตรฐานเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับให้ลองดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็พอผมปรับจะเห็นว่าไฟมันตรงนั้นนะครับมันก้มเงยเรากลับขึ้นมาขับบนทางด่วนนะครับหลังจากบรรทุกน้ำหนักมา160กิโลกรัมเท่าที่ลองดูนะครับในโหมด Eco ก็ไม่ได้รู้สึกอืดอะไรนะเดี๋ยวดูค่าการรีเจนนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมด Eco พอผมปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะครับมันรีเจนที่ลบ 30% พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับจะเห็นว่ามันรีเจนเพิ่มเป็นลบ 40% นะครับ
ก็อันนี้ก็แตกต่างกันอยู่นะครับค่ารีเจนในโหมด Eco แล้วก็โหมด Sport อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ลองเร่งความเร็วขึ้นดูนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับนี่รวมน้ำหนักบรรทุกเข้าไปแล้วแป๊บเดียวนะครับก็ขึ้นมาท็อปสปีดแล้วด้านหน้านี้กำลังจะขึ้นทางชันนะครับเป็นสะพานแขวนก็คือตรงสะพานพระราม9นะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม160กิโลกรัมแล้วก็เดี๋ยวลองขึ้นจากความเร็วต่ำๆนี้นะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยบริเวณนี้มันก็จะมีรถติดนะครับแล้วอันนี้ผมขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะลองกดเร่งความเร็วขึ้นไปก็หายห่วงนะครับสมมติว่าใครคิดว่ารถคันนี้นั่งกันมา4คนแบบน้ำหนักเยอะๆเลยนะจะมาขึ้นทางชันแล้วมันจะไหวไหมก็ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้จะเริ่มเป็นทางลงแล้วนะครับสังเกตที่ค่ารีเจนนะคือตอนนี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับค่ารีเจนมันจะอยู่ประมาณไม่เกิน-40%นะครับเราปล่อยให้รถไหลลงไปเรื่อยๆถ้าไม่แตะเบรกเพิ่มนะครับรีเจนก็จะไม่ติดลบต่ำกว่า-40%นะครับเดี๋ยวผมลองเหยียบเบรกเพิ่มดูถึงมันจะติดลบเพิ่มนะครับตอนนี้เราจะข้ามกลับนะครับอันนี้ลองเหยียบคันเร่งสุดนะครับขึ้นสะพานแขวนมาท็อปสปีดอยู่ตรงจุดสูงสุดของสะพานแขวนพอดีเลยนะครับเวลาที่เราลงแล้วแตะเบรกนะครับแป๊บเดียวค่ารีเจนขึ้น-100%เลยเมื่อกี้ก็ไม่ได้แตะเบรกหนักมากนะครับมาดูระยะทางรวมที่วิ่งไปวันนี้นะครับเราวิ่งจากแบต 98% มาเหลือแบต 39% เนี่ยวิ่งไประยะทาง 141.3 กิโลเมตรนะครับก็ส่วนใหญ่คือใช้ความเร็วท็อปสปีดนะครับบนทางด่วนตั้งแต่ขับจากรังสิตเข้ามาในกรุงเทพแล้วก็มีไปขับวนในกรุงเทพนิดหน่อยนะครับแล้วก็กลับมาขับบนทางด่วนช่วงทางด่วนรามอินทราแล้วเมื่อกี้หลังจากเราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก160กิโลกรัมแล้วก็ขับไปขึ้นสะพานแขวนนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ 11.3 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรนะครับเท่าที่สังเกตดูมันไม่ขึ้นไปถึง12เลยนะครับมันจะอยู่ประมาณ11.3 11.4 แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่เห็นเนี่ยประมาณสัก 11.8 11.9 นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับเขาใช้ระยะที่กี่กิโลเมตรนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น50กิโลเมตรที่ผ่านมาหรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของทริปที่ผมรีเซ็ตมานะครับก็คือ140กิโลเมตรตรงนี้ซึ่งเวลาที่เรากดรีเซ็ตทริปตัวนี้นะครับไอตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน
มันก็ไม่ได้รีเซ็ตตามนะครับเราต้องมารีเซ็ตแยกกันตรงนี้พอเรากดปุ่มรีเซ็ตน่ะที่ผมบอกไอ้ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับตัวข้อมูลตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวถ้าผมกดให้ดูตรงนี้ตอนเนี้ยรถจอดอยู่เฉยๆนะครับแล้วใส่เกียร์ N เปิดแอร์จะใช้แรงดันไฟอยู่ที่127โวลต์ใช้กระแสไฟอยู่ที่5แอมป์ถ้าคูณกันออกมาก็ประมาณ630วัตต์นะครับยังไม่ถึง1กิโลวัตต์แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้เหลืออีก116กิโลเมตรนะครับสำหรับแบต 39% ก็คิดว่าถ้าขับในเมืองนะครับไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเหมือนบนทางด่วนก็น่าจะได้สัก250กิโลเมตรน่าจะถึงอยู่นะครับถ้าขับเหลือแบตสักอาจจะ 10% แต่อย่างเช่นวันนี้เราขับบนทางด่วนเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะกินไฟมากกว่าที่เราขับในเมืองสักหน่อยนะครับระยะที่เราวิ่งไปก็คือ140กิโลเมตรแบตเหลือ 39% ตอนนี้เสียบชาร์จแบตอยู่นะครับช่วงที่เราชาร์จแบตเนี่ยตรง power supply ตัวนี้นะครับก็จะมีพัดลมที่ระบายความร้อนอยู่นะครับจะได้ยินเสียงพัดลมเวลาที่เราเสียบชาร์จนะครับดูตรงป้ายนะครับใกล้ๆเนี่ยก็บอกว่าเป็น power supply นะครับ 3.3 กิโลวัตต์ก็คือจัดการเรื่องการชาร์จนะครับสังเกตที่สายเส้นส้มๆตรงนี้มันวิ่งมาจากทางด้านพอร์ตชาร์จตรงนั้นนะครับวิ่งมาเข้า power supply ตรงนี้แล้วก็เป็นสายตัวนี้นะครับออกไปแล้วก็วิ่งลงไปที่แบตเตอรี่ด้านล่างแล้วก็จะมีสายที่วิ่งกลับขึ้นมานะครับสีส้มเนี่ยมาเข้าที่ตัวมอเตอร์คอนโทรลเลอร์ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกว่า input voltage 115 โวลต์ DC แล้วก็ทางด้านขวานี่ครับก็จะบอกกระแส output นะครับ maximum output อยู่ที่400แอมป์อุณหภูมิตรง power supply นะครับก็อยู่ประมาณ50องศานะครับอุณหภูมิตรงบริเวณที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่มันร้อนๆนะครับดูอุณหภูมิจุดอื่นๆนะครับด้านใต้ที่เห็นลงไปตรงกากบาทนั้นนะครับอันนั้นจะเป็นตัวมอเตอร์อุณหภูมิอยู่ประมาณ40องศาอันนี้เป็นอุณหภูมิด้านนอกของมอเตอร์นะครับตรงกล่องนี้อาจจะเป็นที่เห็นมันเป็นอุณหภูมิสูงๆหน่อยก็คงเป็นเพราะว่ามันอยู่ในบริเวณนี้ก็ได้รับความร้อนมาจากข้างๆนะครับอุณหภูมิประมาณ40กว่าองศาซึ่งมันเป็นกล่องฟิลนะครับตรงนี้จะมีเขียนไว้อยู่ว่าเป็น Relay and Fuse เดี๋ยวลองเปิดฝาครอบออกมานะครับนี่นะครับก็จะมีพวกฟิลควบคุมต่างๆแล้วก็มีรีเลย์อยู่บริเวณจุดนี้นะครับดูตรงหน้าจอนะครับเวลาที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะบอกเป็นกระแสไฟนะครับ18-19แอมป์อันนี้ใช้ตัว portable charger ที่แถมมากับรถนะครับแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกอยู่ที่ตรงนี้พร้อมกราฟิกที่เป็นขีดเขียวๆวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่จะไม่มีเวลาบอกเรานะครับว่าจะใช้เวลาชาร์จอีกกี่ชั่วโมงถึงจะเต็มเดี๋ยวลองกดปุ่ม start นะครับก็จะโชว์ไฟสัญลักษณ์ต่างๆขึ้นมาให้เราได้ดูก่อนระหว่างที่เราชาร์จอยู่ก็สามารถเปิดแอร์ได้ตามปกติเลยนะครับสรุปการใช้งานคร่าวๆที่ได้ลองขับวันนี้นะครับก็ถือว่าคันนี้ใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับก็คือเขาก็ทำมาเพื่อใช้งานในเมืองนะเราก็ได้ลองขับไปบริเวณทางขึ้นที่จอดรถที่มันแคบๆหรือไปอาคารที่ตรงเยาวราชนะที่วันนี้แบบแคบมากขนาดเราขึ้นไปครั้งแรกด้วยลูมินคันเล็กๆนี่ยังต้องมีขยับถอยไปถอยมานะครับแต่โดยรวมมันก็คือเวลาเราไปที่แคบๆนะมันรู้สึกว่าไม่น่ากังวลมากนะครับเวลาเราขับเนี่ยด้วยทัศนวิสัยของตัวรถเนี่ย
กระจกค่อนข้างกว้างนะครับแต่ละมุมเรามองไปก็เห็นละรถมันระยะอยู่แค่นี้ก็ขับไปพวกบริเวณที่แคบนี้ค่อนข้างสบายใจเลยไม่ว่าจะเป็นแบบซอยแคบๆที่ได้ไปลองดูนะครับก็โอเคไปได้สบายในส่วนของช่วงล่างที่เราไปขับถนนพระราม3นะครับที่มันเป็นถนนมีพวกฝาท่อเยอะๆก็รู้สึกโอเคนะครับมันไม่ได้แบบแข็งกระด้างจนเกินไปโอเคแหละมันมีอาการเด้งๆตามตัวรถที่มันเล็กนะครับแต่ว่าโดยรวมมันยังมีความแบบนุ่มอยู่นิดนึงไม่ได้แบบแข็งแบบตึงตังไปเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ขับบนทางด่วนนะครับจากรังสิตเข้ามากรุงเทพเนี่ยเราก็ได้ลองใช้ความเร็วสูงของรถคันนี้นะครับที่ตอนแรกเขาว่าท็อปสปีดมันคือ101กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมพอเราลองใช้โหมดสปอร์ตแล้วขับดูจริงๆเนี่ยตัวเลขบนหน้าจอนี้ขึ้นไปถึง109กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็พอเทียบกับ GPS ดูเนี่ยก็ความเร็วอยู่ที่105กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเกินสเปคอยู่นะครับก็โดยรวมก็ยังถือว่าโอเคนะครับเราขับบนทางด่วนก็ยังมีจังหวะที่สามารถเร่งแซงรถคันข้างหน้าได้ด้วยถ้าเขาขับสักความเร็วประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ไม่ถือว่ามันอืดอะไรเลยนะคือช่วงขับในเมืองบางทีผมยังรู้สึกว่าโหมดสปอร์ตมันเร่งแล้วมันพุ่งแรงเกินไปนะครับก็ต้องขับในโหมดอีโคเนี่ยเวลาที่เราแตะเท้าไปที่คันเร่งนะมันค่อนข้างสมูทกว่าเวลาที่เราใช้โหมดอีโคก็ใช้งานในเมืองเนี่ยโอเคเลยคือไม่ต้องห่วงเรื่องพละกำลังเลยนะครับขณะที่เนี่ยผมเพิ่มถุงปูนไปแล้วไปขับขึ้นสะพานแขวนนะครับที่ชันๆก็หายห่วงไปได้สบายๆนะครับแล้วอย่างของที่เชงได้ขับนี่ถือว่าเป็นไงบ้างก็โอเคนะคะก็น้ำหนักพวงมาลัยก็หนักกำลังโอเคไม่ถือว่าเบาเกินไปแล้วก็คันนี้เนี่ยไม่ได้เป็น one pedal mode เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับขี่เนี่ยถ้าเดิมเราขับรถสันดาปมาแล้วย้ายมาขับคันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะฟีลการขับเนี่ยคล้ายคลึงกันมากเวลาที่ถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะไหลไปเรื่อยๆส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยตำแหน่งอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่าพอลองขับแล้วเนี่ยแม้ว่าตรงหัวพวงมาลัยเนี่ยมันจะบังถนนไปนิดนึงเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าทัศนวิสัยเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะคะเพราะว่าช่วงด้านหน้าของรถเนี่ยยังไงมันค่อนข้างสั้นเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยมันก็พอที่จะกะประมาณได้กะระยะได้ไม่ยากก็คงจะมีเรื่องที่พอพวงมาลัยมันสูงถ้าเราขับเป็นระยะเวลานานๆก็อาจจะเมื่อยแขนได้นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสรีระนะแต่ละคนถ้าเป็นคนตัวใหญ่ก็อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้เพราะว่าคือพวงมาลัยมันสูงแล้วเบาะก็ไม่สามารถปรับยกขึ้นมาได้ครับมันก็เหมือนเราปรับพวงมาลัยขึ้นไว้สูงๆนะครับรู้สึกว่าอย่างที่ผมขับมาตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับนานกว่าเชงหน่อยนะก็จะรู้สึกว่ามันเมื่อยแขนละพอขับนานๆนะครับใช่ส่วนเบาะก็นุ่มดีนะคะจากที่นั่งมาก็รู้สึกว่าไม่ดันศีรษะนะคะสามารถหามุมที่นั่งแล้วสบายเนี่ยได้แม้ว่ารถเนี่ยจะเล็กนะคะแต่เขาดีไซน์ภายในให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายก็ถือว่าภายในไม่รู้สึกอึดอัดคับแคบแล้วก็จะมีตรงจุดหนึ่งนะครับที่ตอนก่อนผมเริ่มเนี่ยผมไปชาร์จที่โลตัสนะครับก็คือคันนี้มันชาร์จได้เฉพาะ AC แล้วตามห้างนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมาจ่ายต่อชั่วโมงคันนี้มันรับ AC ได้ที่ 3.3 กิโลวัตต์นะครับซึ่งพอมันคิดเป็นชั่วโมงเนี่ยแปลว่า1ชั่วโมงเราจะได้มาแค่ประมาณ3กิโลวัตต์เอานะครับก็ถือว่าค่อนข้างแพงเลยเพราะว่าเราชาร์จมา1ชั่วโมงได้มาแค่3หน่วยหารออกมาแล้วนี่ประมาณ20 บาทต่อ1กิโลวัตต์เอานะครับก็ถ้าชาร์จนอกบ้านสำหรับคันนี้ก็จะเสียเปรียบคันอื่นนะครับคิดว่ามันเป็นรถในเมืองแล้วคันนี้เป็น AC ส่วนใหญ่ก็คงจะชาร์จที่บ้านกันนะครับเพราะเนี่ยที่ผมวิ่งให้ดูเราวิ่งไป140กิโลเมตรแบตก็ยังเหลืออีก 39% ถ้าเราใช้ในเมืองเป็นหลักเนี่ยสักวันละไม่เกิน50กิโลหรือเต็มที่100กิโลกลับไปบ้านชาร์จที่บ้านตื่นเช้ามาก็เต็มละอันนี้คงไม่ได้เป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติเราตัดสินใจแล้วว่าเราซื้อคันนี้มาขับแค่ในเมืองวันหนึ่งก็คงขับไม่ถึง100กิโลเมตรหรอกนะถ้าสมมุติเราเดินทางไปอาจจะจังหวัดใกล้เคียงนะครับไป80กับ80ก็160กิโลเมตร
คิดว่าแบตก็ยังน่าจะเหลือสักประมาณ 20%อ่ะเพราะว่านี่เราวิ่งไป140กิโลเมตรแบตยังเหลือ 39% นะครับถ้าใช้เดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงสักไม่เกิน80กิโลเมตรเนี่ยไปกลับก็คิดว่ายังโอเคอยู่แล้วก็ตามสเปคคันนี้ที่ว่าชาร์จแบตจนเต็มก็10ชั่วโมงแต่อันนั้นมันคือจากแบตแทบจะหมดเลยมั้งถ้าเราชาร์จจาก 10% 20% ก็ยังไงก็ไม่เกิน10ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนของคันนี้นะครับเขาทำไอคอนมาค่อนข้างใหญ่ดีนะกดใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกตัวหนังสือที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็ใหญ่ดีนะครับมองมาก็อ่านได้ชัดเจนฟังก์ชันต่างๆก็มันไม่ได้มีอะไรให้เราตั้งค่ามากสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ซับซ้อนก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกซึ่งตอนนี้สำหรับการต่อกับมือถือนะครับยังไม่สามารถใช้ Apple CarPlay ได้เห็นเขาบอกว่ามันจะสามารถอัปเดตได้ช่วงกลางปีนะครับตอนนี้ถ้าจะใช้มันจะต้องใช้ตัวแอปที่เป็น Car Auto นะครับเพื่อที่เราจะได้มิลเลอร์ตัวหน้าจอมือถือขึ้นมาบนจอได้หรือว่าใช้พวกมันจะลิงก์ตัวแมปนะครับเหมือนดึง Google Map ขึ้นมาโชว์บนหน้าจอได้นะครับประมาณนี้คร่าวๆก็ยังไม่ได้ลองดูมากสักเท่าไหร่นะครับโดยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ได้ลองฟังเพลงดูนิดนึงนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างเด่นไปในส่วนของเสียงกลางนะครับเสียงร้องของนักร้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคอยู่เสียงเบสก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าคิดว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะมีลำโพงแค่2อันนี้นะครับประตูซ้ายกับขวาเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ตี2กว่าแล้วก็อาจจะเทสให้ดูได้ไม่ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเอาแค่คร่าวๆเนี่ยลองวิ่งระยะไกลให้ดูไกลแล้วนะครับ140กิโลสำหรับคันนี้ปกติเราจะพาไปไกลกว่านี้นะครับใครสนใจน้องลูมินหรือน้องง่วงคันนี้นะคะก็ไปขอบุ๊กเทสต์ไดรฟ์ได้เลยนะคะที่โชว์รูมจะได้ลองขับขี่เองแล้วก็ลองนั่งเบาะอะไรต่างๆด้วยนะว่าฟีลการขับขี่เป็นยังไงชอบไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ติดตามกันมาถึงจุดนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะใครยังไม่กดติดตามช่อง CGGO ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับเดี๋ยวเช้านี้ขับรถไปคืนที่ศูนย์นะครับมาดูที่หน้าจอด้านหน้าคนขับกันก่อนเดี๋ยวผมจะลองกดรีเซ็ตทริปนะครับอันนี้เราเลือกมาที่ทริปละลองกดค้างไว้เพื่อรีเซ็ตแล้วก็กดไปต่อนะครับไปดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานคือถึงแม้เราจะไปกดรีเซ็ตระยะทางทริปเมื่อกี้นะครับตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันยังคงอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมรีเซ็ตไว้ด้วยเดี๋ยวระหว่างทางที่ขับไปคืนวันนี้นะครับจะใช้ความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนที่เราทดลองนะครับก็ใช้ความเร็วสูงสุดค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันก็จะอยู่ประมาณ 11.8 11.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับคือยังไม่เห็นเลขขึ้นไปถึง12นะแล้ววันนี้ผมจะลองขับให้ไม่เกินความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะต่ำลงหรือเปล่านะครับอันนี้มันจอดอยู่เฉยๆขนาดเมื่อกี้เรารีเซ็ตไปแล้วมันกลับขึ้นมาเป็น 11.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับผมกดให้ดูอีกทีพอเรากดที่ปุ่มรีเซ็ตก็จะเปลี่ยนค่าที่เราต้องการดูได้นะครับอันนี้ก็โชว์แรงดันที่ใช้อยู่ตอนนี้129โวลต์กระแสไฟ4แอมป์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดประตูด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นมีรูปเตือนบอกเรานะครับเวลาที่ประตูปิดไม่สนิทแล้วก็ดูที่ปุ่มตรงนี้อีกทีนะครับเมื่อคืนมันค่อนข้างมืดก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับปุ่มตรงนี้เอาไว้ปิดเสียงจำลองนะครับมันจะมีเสียงจำลองให้ข้างนอกได้ยินว่ามีรถวิ่งมาจะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงวีดเสียงมอเตอร์นะครับตอนแรกก็ทำไมมอเตอร์มันดังแรงจังก็คือมันเป็นเสียงจำลองนะเราก็กดอย่างนี้ก็คือปิดมันได้นะครับอันนี้ก็คือปุ่มรีเซ็ตที่ผมบอกเมื่อกี้ที่เราจะใช้กดเพื่อเปลี่ยนว่าจะดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานดูทริปหรือถ้าจะรีเซ็ตก็กดค้างไว้นะครับที่ปุ่มนี้ก็เป็นแรงดันลมยางนะครับมันไม่ได้โชว์เป็นค่าแรงดันนะก็จะโชว์เฉพาะเวลาที่แรงดันลมยางมันผิดปกตินะครับส่วนตรงเนี้ยก็คือตัว
ที่ปรับมุมก้มเงยของไฟนะครับถ้าเกิดมีผู้โดยสารมานั่งข้างหลังอีก2คนแล้วน้ำหนักเยอะๆหน่อยหน้ารถมันจะเชิดขึ้นเราก็ปรับแก้ที่ตรงนี้ไม่งั้นไฟรถเราอ่ะมันจะส่องไปเข้าที่คันด้านหน้านะครับมันจะยกสูงขึ้นส่วนตัวสำหรับผมเองนะครับที่ใช้มาเนี่ยรู้สึกว่าเวลาจะหยิบเข็มขัดนะครับมันจะรู้สึกไกลๆหน่อยถ้าใครนั่งแล้วก็ถอยเบาะไปด้านหลังเยอะก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับมาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับผมขับที่ความเร็ว70กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทางสัก20กว่ากิโลเมตรนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงไปอยู่ที่ 10.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้ก็มาถึงที่ดีพอเพตารังสิตแล้วนะครับเราขับมาระยะทาง38กิโลเมตรแล้วผมใช้ความเร็ว70กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 10.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ตอนที่เราเริ่มออกเดินทางนะครับแบตเตอรี่มี 81% ตรงนี้มันจะบอกว่าวิ่งได้241กิโลเมตรก็วิ่งมา38กิโลเมตรแบตลดลงไป 10% นะครับที่ความเร็ว70กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด Eco ก็ถ้าเอาระยะทางที่เราวิ่งมาเนี่ย38กิโลเมตรมาบวกกับเข้ากับระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้นะครับมันกลายเป็น249กิโลเมตรกลายเป็นมากกว่าเดิมที่เราเริ่มต้นวิ่งมานะครับตอนนั้นมันบอกว่าจะวิ่งได้241กิโลเมตร